40แล้วนี่เราแก่แล้วเหรอเป็นคอลลาเจนคอมเพล็กซ์ สารสกัดนำเข้าจากประเทศญี่ปุ่นผลิตโดยโรงงานผลิตคอลลาเจนอันดับ1ของญี่ปุ่นมีรวมคอลลาเจนถึง4ชนิดด้วยกัน เยอะกว่าที่เคยทานมาใสไม่มีสีไม่แต่งกลิ่นลดอาการปวดข้อลดฝ้ากระ ใส่ปิ๊งมีคนทักว่าเด็กลง ดูเด็กตลอดการ ปริมาณคอลลาเจนมากถึง 110,000 มิลลิกรัม 0% แคลอรี่1ช้อนเทียบเท่ากับการทานคอลลาเจนทั่วไปถึง10ช้อนแค่490 บาทตอนนี้มีโปรโมชั่นและของแถมรวมทั้งส่งฟรี ราคาดีงามสนใจทักได้เลยค่ะ